สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำเค้กนมเย็นหน้านิ่มค่ะสูตรเค้กนมเย็นนุ่มๆหอมหวานอร่อยสูตรเค้กง่ายๆจะทำทานเองหรือว่าจะทำเพื่อหารายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะวัตถุดิบมีดังนี้ค่ะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาแยกไข่ก่อนค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยไม่ให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะต่อไปเราก็จะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือและนมสดลงไปในไข่แดงค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนน้ำตาลทรายละลายดีต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันพืชตามด้วยกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมสดก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงเมื่อร่อนแป้งเค้กจนหมดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีและไม่เหลือเม็ดแป้งจากนั้นก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาตีไก่ขาวค่ะไข่ขาวจำนวน3ฟองที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวถ้าไม่มีน้ำมะนาวสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือครีมออฟทาท่าได้ค่ะหลังจากใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายจะทยอยแบ่งใส่3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิหรือจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพอได้แบบนี้แล้วเราก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีต่อประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่เราตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยเราจะตักแบ่งไข่ขาวมาผสมจำนวน3ครั้งค่ะแต่ละครั้งให้เราคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือใครถนัดใช้ไม้พายหรือใครถนัดใช้ตะกร้อมือก็สามารถทำได้ค่ะเมื่อคนตะล่อมส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์เค้กค่ะจะใส่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด 7x7 นิ้วสูง 2.5 นิ้วค่ะทาเนยที่ด้านล่างแล้วก็วางกระดาษไขรองอบลงไปจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปได้เลยค่ะสูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราคนให้ทั่วค่ะเพื่อไล่อากาศเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งหรือเคาะที่ก้นพิมพ์เพื่อไล่อากาศค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบนะคะระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเตาแต่ละท่านด้วยค่ะให้เราเช็คสุกด้วยการสังเกตนะคะเค้กจะมีการขึ้นฟูจนสูงสุดเมื่อเค้กขึ้นฟูจนสูงสุดเขาก็จะลดตัวลงมาเล็กน้อยค่ะเมื่อลดลงมาเล็กน้อยจนไม่ลดแล้วก็จะมีกลิ่นหอมแบบนี้ก็ถือว่าสุกแล้วค่ะแต่ถ้าใครไม่มั่นใจจะเปิดเตาแล้วใช้ไม้จิ้มหากไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็ถือว่าสุกแล้วค่ะแต่ข้อเสียถ้าเราเปิดเตาบ่อยๆอุณหภูมิในเตาก็จะลดลงก็อาจจะมีผลต่อการขึ้นฟูของเค้กค่ะเมื่อเค้กเสร็จแล้วเมื่อนำออกมาจากเตาก็ให้เรากระแทกเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัวค่ะจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเราก็จะมาทำนมเย็นหน้านิ่มค่ะใส่นมสดลงไปตามด้วยน้ำหวานจะใช้เป็นน้ำหวานเฮลบูบอยค่ะตามด้วยนมข้นหวานจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะเมื่อเข้ากันดีต่อไปก็ให้ใส่แป้งข้าวโพดค่ะตามด้วยผงวุ้นค่ะ
จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะคนจนแป้งละลายดีแล้วก็นำไปตั้งไฟค่ะจะใช้ไฟปานกลางนะคะไฟอ่อนค่อนไปทางปานกลางค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะขณะเปิดเตาจนกระทั่งหน้ามีลักษณะข้นนะคะแล้วก็เดือดค่ะจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะแล้วก็ใส่เนยลงไปคนต่อจนกระทั่งเนยละลายค่ะเมื่อเนยละลายดีเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นตัวลงแล้วเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะแล้วก็ทำการสไลด์ออกเป็น2ชั้นค่ะจะใส่หน้านิ่มตรงกลางแล้วก็ด้านบนนะคะจากนั้นค่ะก็จะนำเค้กที่เราสไลด์ไว้ไปใส่ในพิมพ์เดิมค่ะโดยการวางกระดาษไขลงไปเพื่อสะดวกในการยกขึ้นเมื่อเราจะนำเค้กออกค่ะใส่เค้กแผ่นที่1ลงไปแล้วก็ใส่หน้านิ่มลงไปค่ะครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะสามารถใช้ที่ปาดเค้กช่วยได้ในการเกลี่ยให้ทั่วนะคะน่าจะได้เรียบเสมอกันค่ะเมื่อใส่จนเรียบเสมอกันดีแล้วเราก็ใส่เค้กอีก1ชิ้นทับลงไปค่ะแล้วก็นำหน้านิ่มที่เหลือเทลงไปบนเค้กชิ้นที่2ค่ะจากนั้นก็ปาดให้เรียบค่ะปาดจนเค้กเรียบเนียนดีแล้วเราก็จะนำไปแช่เย็นอย่างน้อย4ชั่วโมงค่ะหลังจากพักไว้4ชั่วโมงเราก็นำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็นำมาตัดทานได้เลยค่ะจะตัดขอบทั้ง4ด้านออกนะคะแล้วก็ตัดแบ่งออกเป็นทั้งหมด9ชิ้นค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กนมเย็นหน้านิ่มของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะสูตรเค้กมีความนุ่มนะคะหน้าไม่หวานมากค่ะมีความละมุนหอมหวานอร่อยทานเพลินเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ